ภาษาพาทีป .6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 12-40 พระดาบทสรุปเนื้อหาณอาสมแห่งบรรณสิทธิ์ฤาษีจอมกุมารน้อยมาเคาะประตูอาสมเรียกพระฤาษีปรากฏว่าพระฤาษีกำลังตัดเต้ตนอยู่หลังอาสมเมื่อสนทนากันจอมก็รู้ว่าวันนี้พระฤาษีไม่เข้าป่าเพราะมีนัดจอมสงสัยว่ามีนัดในป่าแบบนี้แล้วคนที่นัดเขาจะมาอาสมถูกหรือพระฤาษีจึงบอกว่าใครที่จะมาเป็นศิษย์เอกของท่านต้องมาถูกท่ามกลางบรรยากาศและธรรมชาติที่สงบนิ่งทว่าบริเวณชายขอบป่าแห่งอาสมพระฤาษีมีการเคลื่อนที่ผิดปกติเกิดขึ้นคือมีแสงสว่างแล้วหายวับแผ่นดินสะเทือนแล้วหยุดท้องฟ้าเปิดแล้วปิดลมพัดหมุนแรงแล้วสงบพลันก็ปรากฏร่างอันสง่างามของชายหนุ่ม4 คนมุ่งหน้ามายังอาสมของพระฤาษีแต่ทั้ง4 หนุ่มนั้นต่างสงวนท่าทีระมัดระวังตนไม่มองหน้ากันไม่ทักทายกันและไม่ต้องการรู้จักกันทั้ง4 คนพร้อมที่จะชิงไหวชิงพริบกันเพื่อให้ได้เป็นศิษย์เอกเพียงคนเดียวของพระฤาษีเมื่อมาถึงอาสมชายหนุ่มทั้ง4 คนก็แนะนำตัวเองต่อหน้าพระฤาษีด้วยความนอบน้อมดังนี้ 1. ข้าแสนข้าท่านดาบท 2. ข้านาคินท่านนักโรธ 3. ข้าอัคนีท่านนักจิต 4. ข้าปัทภีท่านมุนีแล้วพระฤาษีก็ใช้ชายหนุ่มทั้ง4 คนแสดงวิชาหรืออะไรก็ที่สะท้อนถึงดินแดนที่พวกเขามาใครแสดงได้ถูกใจพระฤาษีก็รับไว้เป็นศิษย์เอกแสนคำเป็นชายหนุ่มผิวขาวคมโวดผมเป็นมวยฝุ่นบนศีรษะมีผ้าพันรอบนุ่งผ้ารังเสมอต้นขาคาดเอวด้วยริ้วผ้าไหมยาวคลุมเข่าประดับคอด้วยเครื่องเงินบ่าซ้ายสะพายร่มและตุงผืนน้อยสะบัดอยู่ไหวๆมือขวาถือพินเปียไว้แนบอกแสนคำแสงวิชาของเขาด้วยการกางร่มบ่อสร้างออกมาแล้วร่างเขาก็หายไปร่มป้องกันอาวุธป้องกันหยาดน้ำป้องกันแสงพิษจากฟ้าพอเขาหุบร่มทุกคนก็มองเห็นร่างของเขาก็ดีดพินเปียเสียงพินทำให้นกหยุดบินสัตว์ลืมกินหญ้าทุกคนน้ำตาไหลแล้วแสนคำก็หมุนตัวเป็นวงกว้างกลายเป็นกลองสะบัดไทยพอเขาตีกลองดังขึ้นก็มีเสียงโห่ของพลทหารดังอึ้งปานป่าจะถล่มทลายสุดท้ายแสนคำก็หยิบตุงไว้ในมือแล้วเห็นขึ้นชั่วยอดไม้โบกตุงไปมาปรากฏว่ามีตกใส่ผลไม้นานาชนิดลอยลงมาถวายพระฤาษีมากมายพร้อมร่างของแสนคำหมอบอยู่นาคินเป็นชายหนุ่มผิวดำแดงขมโวดผมเป็นมวยฝุ่นบนศีรษะมีหนวดเหนือริมฝีปากพองงามนุ่งผ้ารังเสมอต้นชานวมปลอกขาทำด้วยอัญมณีสีเขียวตั้งแต่ข้อเท้าถึงเข่าประดับกายด้วยงูบนมวยผมและต้นแขนมือถือแดนนาคิดแสดงวิชาของเขาด้วยการยืนตรงหลับตาอธิษฐานแล้วเกิดเป็นวงน้ำหมุนเป็นเกลียวพาร่างของเขาไปยืนกลางลานซึ่งกลายเป็นกระแสน้ำหมุนวนรอบตัวเขานาคินเพ่งมองผิวน้ำก็บังเกิดมีลูกกลมสีแดงอมชมพูผุดขึ้นมาต่อเนื่องเต็มไปหมดแล้วมีงูใหญ่มีหงอนหมุนวนรอบตัวนาคินรอบแล้วรอบเล่าแผนดินตรงนั้นยกตัวสูงขึ้นนี่คือดินแดนที่ราบสูงของข้าเป็นดินแดนมากด้วยอิทธิปาฏิหาริย์แห่งเทพนาคานาคินกล่าวแล้วก็หยิบแทนขึ้นมาเป่าอย่างเป็นสุขมีขบวนแห่บุญบ้างไฟขบวนแห่เทียนพรรษาที่มีผีตาโขนอยู่ท้ายขบวนปรากฏขึ้นขบวนแห่เทียนมาจอดตรงหน้าพระฤาษีนาคินถวายเทียนที่แกะสลักอย่างงดงามแก่พระฤาษีด้วยความนอบน้อมอัคนีเป็นชายหนุ่มผิวเข้มตาโตปากแดงผมหยิกยักโศกเป็นหลอดบนศีรษะนุ่งผ้าบาติกแถบทองราวระเท้าประดับกายด้วยไข่มุกเม็ดใหญ่หลากสีที่คอและแขนมีซ้ายถือกริดไหล่ขวาสะพายกระเป๋าจากสารย่านลิเพาอาจมีแสดงวิชาของเขาด้วยการยืนสมาธิพอก้าวขาเดินก็กลายเป็นก้าวลงเรือกอและที่กำลังแล่นไปในทะเลกว้างซึ่งมีเกาะแก่งมากมายเรือแล่นผ่านฝูงปลาน้อยใหญ่หน้าผานกนางแอ่นและสุดท้ายมาส่งสุริยเทพตอนตะวันตกดินที่แหลมพรหมเทพอัคนีกระชับกรีซในมือแล้วฉายกรีดอย่างงดงามแล้วก็ชูกรีดขึ้นสายฟ้าแปลปลาพอเขาฟาดกรีดลงพื้นก็มีกองไฟเกิดขึ้นแล้วมีในรามาร่ายรำแล้วหายไปอัคนีเดินลุยไฟมาหยุดตรงหน้าพระฤาษีเขาเปิดกระเป๋าย่านลิเพาแล้วหยิบตลับโอสถถมทองออกมาถวายพระฤาษีปัทภีเป็นชายหนุ่มผิวสองสีผมรองทรงแสกกลางศีรษะไว้จรสองข้างหูนุ่งจงกระเบนสวมเสื้อคอกลมแขนสั้นชายเสื้อเป็นลายรวงข้าวมีปลาว่ายน้ำและขบวนเรือพยุหยาตราทางชนละมากประดับกายด้วยสายสร้อย
อยห่อแถบโลหะแวววาวมือถือขลุ่ยปฐพีแสดงวิชาของเขาด้วยการบริกรรมคาถาโอมปฐพีกสินังจงสำแดงให้เห็นความอุดมสมบูรณ์แห่งพื้นดินของข้าแล้วปฐพีก็เป่าขลุ่ยเสียงขลุ่ยพลิ้วไหวไปตามสายลมพลันเห็นเป็นภาพท้องนาที่มีเทพีแห่งข้าวแม่โพโสกกำลังมาบำรุงขวัญต้นข้าวจนออกรวงเกี่ยวมากองไว้จนใหญ่ราวกับภูเขาสีทองและยังมีแผ่นเงินในท้องน้ำสีเงินนั้นคือฝูงปลามากมายนี่คือดินแดนแห่งข้าปฐพีกล่าวแล้วก็ยกมือขึ้นแตะแถบโลหะที่สร้อยคอทริตาก็ปรากฏเป็นเครื่องบินรถยนต์รถบรรทุกรถไฟฟ้าลอยฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินเรือยนต์เล็กใหญ่เรือสะเทินน้ำสะเทินบกและความวิจิตรพิสดารของขบวนเรือพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารสุดท้ายก็เป็นภาพพระมุนีที่ค้นหาได้โดยใช้กระแสจิตของท่านเป็นเครื่องนำทางเมื่อปฐมที่ละมือจากแถบโลหะภาพก็หายไปแล้วปฐพีก็คุกเข่าถวายสตอมพระมุนีกล่าวว่าพอใจในสิ่งที่ทั้งสี่หนุ่มแสดงให้เห็นทุกคนมีความดีแตกต่างกันแต่เสียดายที่ความดีของพวกเขาถูกจำกัดด้วยใจที่คับแคบเห็นแก่ตัวและขาดน้ำใจเอื้อเฟื้อแต่ก็จะรับทั้งสี่คนไว้เป็นสิทธิ์โดยให้ชายหนุ่มทั้งสี่คนเข้าไปใกล้ๆแล้วยื่นมือมาประสานกันจับกันไว้ให้มั่นเมื่อทั้งสี่คนจับมือกันแล้วพระฤาษีก็วางมือทับลงไปแล้วสาธยายมนต์สลายความเห็นแก่ตัวขจัดมานะทิฐิถือดีและสอนพวกเขาว่าเพียงแต่พวกเจ้าจับมือสามัคคีกันดินแดนทั้งสี่ของพวกเจ้าก็จะสงบสุขอยู่ยังยืนยงจนชั่วกาลปาวสาน